นี่นะครับพี่น้องนี่นะครับไอ้ชมบรรยากาศรอบๆบันดอนครับอันนี้ก็น้ำท่วมล้นมาแล้วครับนี่ครับล้นมาเบิดเลยครับท่วมมาเบิดล่ะนี่ครับน้ำบุญท่วมมาเบิดแล้วครับอันนี้คือรอบๆของหมู่บ้านนะครับผมนี่ครับปล่อยมันระบายท่านก็แล้วกันครับผมพ่อแม่พี่น้องกำลังงามครับน่าจะมีปัญหาครับผมน่าจะระบายท่านอยู่ดอกยังไงก็แค่นี้ก็เนาะครับเนาะขอเป็นกำลังใจให้เจ้าของที่ให้ที่นากับผมขอสวัสดีครับ